ย้อนกลับไปในปี 2550 มีภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องหนึ่งที่โดดเด่นและโคตรจัดจ้าน เรื่องราวของพยาบาลสาวสวย 6 คน ที่ต้องหนีตายเอาชีวิตรอดกับ 15 นาทีนรกแตก พร้อมการเสียดสีสังคมด้วยความบ้าคลั่งและเลือดสาดสวัสดีทุกคนนะครับ Movie in Detail วันนี้ผมจะพาทุกคนย้อนรอยถึงหนังสยองขวัญในตำนานของประเทศไทยอย่างสวยลากไส้หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Sick Nurse แม้เวลาจะผ่านมามากกว่า18 ปีแต่ย้อนกลับไปดูกี่ทีมันก็ยังคงโดดเด่นและน่าสนใจสวยลากไส้หรือ Sick Nurse เนี่ยเข้าฉายวันแรกคือวันที่ 14 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2550จัดจำหน่ายโดยสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลภาพยนตร์เรื่องนี้กำกับโดยคุณทศพล สิริวิวัฒน์และคุณพีรพันธ์เหล่ายนต์ผมขออนุญาตอ้างอิงจากบทสัมภาษณ์ของสนุก .com เมื่อปี 50 เขาบอกว่าต้นกำเนิดไอเดียเนี่ยมันมาจากฉากหนึ่งในภาพยนตร์ของทั้งสองคนนี่แหละที่ชื่อนายอโศกกับนางสาวเพลินจิตคือในหนังเรื่องนี้มันจะมีคาแรคเตอร์หนึ่งที่เป็นพยาบาลและซีนที่นางออกมาเนี่ยเวลานางขยับไปไหนนางก็จะลอยๆไปเหมือนผีซึ่งคุณปรัชญาปิ่นแก้วที่เป็นโปรดิวเซอร์เนี่ยเห็นแล้วก็ชอบไอเดียนี้มากก็เลยอยากให้ผู้กำกับ2คนนี้เอามาต่อยอดขยายความต่อจนมันกลายเป็นสวยลากไส้ที่ทุกคนได้ดูกันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มพยาบาล7คนในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งใน7คนนี้คือตาหวานที่กำลังคบหาอยู่กับหมอต้าแต่แล้ววันหนึ่งก็เกิดเหตุฆาตกรรมขึ้นเพราะว่าตาหวานเนี่ยขู่ที่จะแฉเรื่องของการค้ามนุษย์ของทุกคนนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดในหนังโปรยมาตั้งแต่แรกแล้วถึงความเชื่อที่ว่าวิญญาณจะกลับมาหาคนที่รักภายใน7 วันแน่นอนทุกคนในกลุ่มคิดว่ามันเป็นเรื่องหลอกเด็กแล้วก็ไม่มีใครกลัวด้วยเพราะว่าหันมองนาฬิกาเนี่ยมันเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่นาทีก็จะพ้นเที่ยงคืนแล้วแต่หารู้ไหมว่านี่แหละจะเป็น15 นาทีสุดท้ายของชีวิตพวกเธอผมขอเล่าไว้เท่านี้แล้วกันคืออยากให้ทุกคนได้ดูหนังเต็มๆเพราะสำหรับผมแล้วมันสนุกมากยิ่งใครเป็นสายแบบ Horror Slasher ระทึกขวัญนะถ้ายังไม่ได้ดูรีบปิดคลิปผมแล้วก็ไปดูเลยตอนนี้ดูจบแล้วค่อยมาฟังต่อว่าผมจะมาชวนคุยกันในประเด็นไหนได้บ้างเพราะว่าต่อจากนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาบางส่วนของภาพยนตร์ขอเล่าก่อนว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยไม่ค่อยชอบหนังไทยสักเท่าไหร่อันนี้ขอพูดตรงๆเลยเพราะหลายครั้งที่มันรู้สึกผิดหวังรู้สึกแบบนี่กูดูอะไรอยู่เนี่ยคือไม่ได้บอกว่าหนังไทยทุกเรื่องไม่ดีนะครับคืออันไหนที่เป็นช่องเฮอร์เรอร์มาเนี่ยผมไล่ดูหมดแต่อันที่ชอบจริงๆของประเทศไทยมีน้อยมากตั้งแต่เกิดมาเนี่ยแทบนับเรื่องได้เลยและสวยลากไส้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นอย่างแรกที่ผมชอบก็คือการเล่าเรื่องคือถ้ามองมุมปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่เบสิกไปแล้วแต่ในสมัยนั้นเนี่ยการเล่าเรื่องแบบนี้ตัดสลับเรื่องราวที่แต่ละตัวละครเจอและท้ายที่สุดมันก็มาบรรจบเป็นสิ่งเดียวกันสมัยนั้นอะไรแบบนี้มีน้อยยิ่งเป็นหนังไทยยิ่งน้อยมากโอเคด้านเนื้อเรื่องปมของตัวละครอะไรพวกนี้มันอาจจะไม่ได้ซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรขนาดนั้นแต่มันสร้างความน่าติดตามแล้วก็ความเซอร์ไพรส์ให้ผมไม่น้อยเลยผมจำได้ความรู้สึกที่ได้ดูเมื่อ10 กว่าปีก่อนคือมันแบบโหอีเหี้ยนี่คือในทางที่ดีนะทางโพสิทีฟคือตั้งแต่ตอนต้นเรื่องเนี่ยหนังเขาเซตเงื่อนไขมาละตัวละครที่ชื่อเอ๊ะหันไปถามนุกว่าตาหวานมันตายมากี่วันแล้วเยนุกนี่ก็บอกว่า7 วันนางก็เลยบอกต่อว่าเขาว่ากันว่านะวิญญาณคนตายจะกลับมาหาคนที่รักภายใน7 วันและพยาบาลที่ชื่อโจ้เนี่ยก็สวนกลับเลยว่ามันจะไปทำอะไรได้อีกไม่กี่นาทีก็จะเที่ยงคืนแล้วก็คือเที่ยงคืนปุ๊บมันก็จะเลย7 วันไงเป็นอะไรที่บอกเราไกลๆว่าคือถ้าอีผีตาหวานมันจะเอาคืนเนี่ยต้องไม่เกินเที่ยงคืนตอนนั้นผมก็คิดนะว่ามันจะทำยังไงวะคนละไม่ถึง5 นาทีก็น่าจะพอได้มั้งเพราะมันมีแค่6 คนปรากฏว่าดูไปคือแม่งเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน15 นาทีสุดท้ายก่อนเที่ยงคืนจุดนี้เป็นอะไรที่ผมชอบมากเพราะส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบผีในเชิงที่แบบหลอกหลอนแวบไปแวบมาหายไปหายมาทำอะไรไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่อะไรพวกนั้นน่ะแต่พอได้ดูสวยลากไส้คือแบบมันต้องแบบนี้นี่ผีพลังจิตเฟียสโหด
ทั้งเนื้อเรื่องงานภาพมุมกล้อง transition ฉากสิ่งเหล่านี้ก็เป็นอะไรที่ผมชอบมากเหมือนกันคือมันมีหลายครั้งที่ transition เป็นในเหตุการณ์ย้อนอดีตหรือว่าเป็นเรื่องราวในความคิดของตัวละครและตอนมันเปลี่ยนคือมันแบบไม่ค่อยเห็นหนังไทยสมัยนั้นก็ทำกันและไอเดียมันดีมันสร้างความน่าขนลุกแปลกๆให้เราว่าเฮ้ยนี่มันอะไรวะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยผมก็ไปดูเบื้องหลังดูบทสัมภาษณ์มาเนาะคือจะบอกว่านักแสดงที่เล่นเป็นผีตาหวานหรือคุณชนวัจนานนท์เนี่ยตอนแรกผมคิดว่าผีตาหวานเนี่ยมันอาจจะใช้เอฟเฟกต์หรือว่าอะไรช่วยหรือเปล่าให้มันแบบดำๆทั้งตัวคือผมก็ไม่รู้ว่าทางเทคนิคมันมีอะไรแบบนี้ไหมปรากฏว่านักแสดงเนี่ยเขาทาดำทั้งตัวเลยคือไม่อยากจะนึกถึงตอนล้างออกไหนจะซีนของตัวละครโจผมเชื่อว่าหลายคนแหวะกับพฤติกรรมของนางมากๆเช่นแปลงฟันอยู่เหลือบไปเห็นเศษโดนัทที่กินแล้ววางอยู่บนทิชชู่แล้วคือแม่งวางตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้วางอยู่ในห้องน้ำแล้วแม่งก็หยิบมากินเฉยเลยเว้ยคือแบบอ้วกจะพุ่งและฉากนี้ที่นางแปลงฟันอยู่และผีตาหวานก็ไต่กำแพงเดินมาอยู่ข้างหลังคือตรงนี้เขาไม่ได้ตัดต่ออะไรนะเว้ยหมายถึงในเชิงงานภาพที่มันออกมาเนี่ยคือเขาถ่ายโดยให้นักแสดงนอนอยู่ชั้นบนและผีตาหวานก็อยู่ชั้นล่างแล้วก็เดินแล้วก็เปลี่ยนมุมกล้องเอาและฉากเดสซีนนี้ที่ตัวละครของยิมต้องเจอคือคุณโอซาแวงเนี่ยเขาต้องห้อยสลิงลงมาแล้วก็หัวทิ่มลงไปในตู้ปลาจริงๆผมเห็นเบื้องหลังแล้วก็แบบอึ้งอยู่นะคือแอบเสี่ยวมากว่าถ้ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจริงๆคงน่ากลัวน่าดูหลายคนอาจจะจำกันได้ว่างานภาพของสวยลากไส้เนี่ยมัน outstanding มากแค่ไหนในสมัยนั้นตรงนี้ผมจะขออนุญาตพูดถึงสิ่งที่เอามาอธิบายเรื่องนี้ก็คือ color scheme แต่ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้จบภาพยนตร์หรืออะไรด้านนี้เลยเพราะฉะนั้นผมอาจจะวิเคราะห์ในแง่ของด้านโปรดักชันได้ไม่ละเอียดเท่าไหร่แต่ยังไงก็ถือเป็นการแชร์ความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับไอ้ color scheme เนี่ยมันก็คือโครงสีที่ถอดแบบตาม color wheel นั่นแหละที่เรารู้จักกันซึ่งมันมีหลายแพทเทิร์นมากๆแต่หลักๆที่ผมจะพูดถึงก็คือ4อันนี้อันแรกเราเรียกว่า monochromatic mono เนี่ยแปลว่า1แน่นอนเป็นการเลือกใช้สีโทนเดียวแล้วค่อยเอาขาวหรือดำมาเบลนด์ให้มันเป็นหลายเฉดอันต่อมาคือ complementary เป็นการใช้สีคู่ตรงข้ามเพื่อส่งเสริมซึ่งกันและกันหรืออาจจะเสริมในแง่ของความขัดแย้งของเนื้อหาหรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในงานนั้นๆหรือแม้แต่เป็นการเสริมความโดดเด่นของภาพความดุดันความรุนแรงจัดจ้านด้านอารมณ์ analogous เป็นการใช้สีที่โทนใกล้เคียงกันจะเห็นว่ามันอยู่ติดกันตามวงล้อสีเลยเพื่อสื่อถึงความกลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอันนี้ก็จะให้ความรู้สึกที่คล้ายๆกับ monochromatic แต่จะหลากหลายกว่าในแง่ของโทนสีอันต่อมาคือ triadic ไตรเนี่ยแปลว่า3ก็คือมีการเลือกใช้3สีที่อยู่ตรงข้ามกันถ้ามองง่ายๆคือมันเป็นการที่เราวาดสามเหลี่ยมเนี่ยเข้าไปใน color wheel นั่นเองอันนี้ก็จะให้ความรู้สึกที่คล้าย complementary เหมือนกันแต่จะดูกลมกลืนกว่าไม่ได้ขัดแย้งหรือว่าจัดจ้านเท่าแบบนั้นนี่ก็คือ color scheme หลักๆ4แบบที่เรามักจะเห็นได้บ่อยตามภาพยนตร์งานศิลปะต่างๆทีนี้มาถึงสวยลากไส้แน่นอนเราเห็นหลักๆเลย monochromatic กับ complementary อย่างฉากนี้เนี่ยไม่ monochromatic ก็ analogous เพราะว่ามันจะออกดูชมพูเหลือบม่วงๆซึ่งโทนแนวนี้เนี่ยก็จะให้อารมณ์ที่แบบดูแฟนตาซีลึกลับดูเหนือธรรมชาติจะเห็นได้เลยว่าสวยลากไส้เนี่ยใช้โทนนี้เยอะมากๆอย่างฉากนี้ก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าเป็น complementary ระหว่างโทนสีชมพูกับเขียวและเหลืองที่เป็นฝั่งตรงข้ามกันอีกหนึ่งสิ่งที่ผมว่าหลายคนน่าจะสังเกตได้นะครับก็คือความไม่สมเหตุสมผลทั้งสถานที่เองหรือว่าสถานการณ์ต่างๆในภาพยนตร์เช่นทำไมโรงพยาบาลนี้ไม่มีคนไข้เลยสักคนทั้งโรงพยาบาลเนี่ยไม่มีบุคลากรคนอื่นเลยเหรอนอกจากตัวละครหลักไหนจะเสื้อผ้าหน้าผมอีกการแต่งหน้าแต่งตัวที่มันดูค่อนข้างประหลาดไปสักนิดดูย้อนยุคไปไกลสักหน่อยอย่างในฉากงานเลี้ยงนี้อันนี้ผมว่าพี่ผู้กำกับเนี่ยเขาจงใจเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงธีมของเรื่องที่มันชัดขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นการเลือกเมนคาแรคเตอร์เป็นวิชาชีพที่ควรจะมีความเมตตามีคุณธรรมจริยธรรมมากที่สุดในโลกอย่างหมอและพยาบาลการเลือกเซตติ้งเป็นโรงพยาบาลสถานที่ที่ควรจะมีความสงบสุขมากที่สุดแม้จะอยู่ท่ามกลางสงครามก็ตามจะเห็นได้เลยนะครับว่ากรอบของศีลธรรมหรือกรอบของสังคมที่มองมายังเมนคาแรคเตอร์หรือว่าเซตติ้งมันค่อนข้างขัดแย้งกับสิ่งที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์มากๆคือทุกอย่างมันดูเหนือจริงไปหมดเลยทว่ามันก็ยังดูจริงด้วยเช่นกันเหนือจริงแต่จริงด้วยคือยังไงผมขออนุญาตอธิบายให้ทุกคนได้รู้จักแนวคิดทางศิลปะ3อย่างอันแรกก็คือเรียลลิซึมหรือสัจจนิยมมันเป็นคตินิยมในการสร้างสรรค์งานศิลปะที่จะถ่ายทอดชีวิตแล้วก็โลกออกมาให้สมจริงอันต่อมาคือ Surrealism อภิสัจจนิยมแล้วก็ Magical Realism สัจจนิยมมหัศจรรย์คือทุกคนน่าจะพอรู้กันว่า2อันนี้คือการใช้ความเหนือจริงมาเป็นกลวิธีในการถ่ายทอดงานศิลป์นั้นๆแล้ว2อันนี้มาต่างกันยังไงเรียลลิซึมเนี่ยจะเป็นความเหนือจริงที่แต่ละอย่างไม่เกี่ยวข้องกันเลยไม่ได้มีความเชื่อมโยงกันในด้านตรรกะหรือความเชื่อพื้นฐานตามโลกจริงของเราคือถ้าให้เทียบในเรื่องสวยลักไส้เนี่ยผมว่าก็คงจะเป็นเรื่องผีตาหวานโอเคความเชื่อเรื่องผีนั้นมีอยู่จริงแต่มีเรื่องผีเรื่องไหนบ้างที่ผีออกมาเป็นตัวมีพลังจิตฆ่าคนเป็นผักเป็นปลามีเรื่องไหนบ้างที่ผีคลานออกมาจากช่องคลอดโดยที่ร่างกายของคนคนนั้นยังอยู่ดีไม่ได้ฉีกขาดแล้วก็ยังดิ้นดุกดิกอยู่อะไรแบบนี้ส่วน Magical Realism เป็นความเหนือจริงที่ยังอยู่บนพื้นฐานความเชื่อของโลกจริงของเราคือจะเอาหลักเหตุและผลเนี่ยมาครอบไว้อีกทีหนึ่งมันจะมีตรรกะมีโลจิกที่เราเข้าใจได้โดย common sense ก็จะเห็นได้นะครับว่ามันมีหลายคติหลายแนวคิดในการสร้างสรรค์งานศิลปะต่างๆไม่ได้มีอะไรที่ตายตัวและการวิเคราะห์ของผมเมื่อสักครู่เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างผิวเผินอยู่เหมือนกันนะครับเพราะถ้าเรามา analyze จริงจังแล้วน่ะมันไม่ควรมองแต่ความเหนือจริงเพียงด้านเดียวทีนี้ผมอยากจะขอพูดถึงฉากนี้หน่อยคือเป็นฉากที่อยู่ในงานเลี้ยงของโรงพยาบาลถ้าเรามองแบบทั่วๆไปเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นฉากที่ใส่มาเพื่อผ่อนปรนความตึงเครียดของหนังหรือเปล่าเพราะว่าเดทซีนแต่ละซีนคือโหดมากส่วนตัวผมว่าตรงนี้ก็น่าจะใช่ด้วยแต่ถ้ามองอีกมุมนึงในแง่ของการตีความเนี่ยผมว่ามันเหมือนเป็นการเสียดสีภาพยนตร์ไทยสยองขวัญไกลๆเพราะว่าสมัยนั้นช่องเฮอร์เรอร์ของไทยคือมันมักจะมีความคอมเมดี้ความตลกที่ปนเข้ามาด้วยและบางเรื่องมันตลกแบบไม่สมเหตุสมผลไม่ค่อยจะมีลอจิกสักเท่าไหร่บางเรื่องก็เอามาผสมกันจนมันดรอปไปทุกอย่างเลยบางเรื่องก็อีลุงตุงนางเละเทะไปหมดและฉากสุดท้ายของซีนงานเลี้ยงเนี่ยคือคนในงานเขาก็จะมาจับมือร้องเพลงกันเมตตาธรรมคัมจุลโลกา คือแม่งเป็นอะไรที่โบราณมากและไอ้เมตตาธรรมคัมจุลโลกาเนี่ยแม่งติดหูซะด้วยคือไอ้จังหวะเนี้ยผีตาหวานมันกำลังฟัดอยู่กับนุกและนุกมันก็คว้าไม้แหลมมาแทงเข้าไปที่ผีปรากฏว่านางตาหวานดึงออกแล้วก็มีเศษพลุกระดาษเป็นสีลุงๆเนี่ยพุ่งออกมาไอ้พลุนี้มันควรจะไปพุ่งอยู่ที่งานเลี้ยงแต่สิ่งที่ไปพุ่งอยู่ที่งานเลี้ยงกลับเป็นเลือดของตาหวานแทนซึ่งซีนนี้ก็เป็นอีกซีนที่ผมชอบมากมันคิดได้ไงก็ไม่รู้ตอนนี้ผีตาหวานมันหัวเราะสะใจมากแบบเยาะเย้ยคือมันเหมือนเป็นการเสียดสีซีนตลกในหนังผีที่มันใส่มาแบบไม่มีเหตุผลผมว่าหลายคนรู้สึกเหมือนกันตัวละครแต่ละตัวแม่งทำไมมันดูล้นๆเพี้ยนๆวะคือจากที่ได้ดูบทสัมภาษณ์ของพี่ผู้กำกับทั้ง2คนเนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาตั้งใจให้คาแรคเตอร์ทุกคนออกมาเป็นแบบนี้ตั้งใจให้มันเป็นตัวแทนของปัญหาต่างๆที่ผู้หญิงสมัยนั้นต้องเผชิญให้มันสะท้อนไปอีกในนึงว่าอะไรที่มันมากเกินไปนั้นสุดท้ายก็จะส่งผลเสียกับเราตัวละครแรกคือนุกเนี่ยเป็นคนที่ชอบเพ้อฝันอยากมีแฟนดีๆอยากมีครอบครัวดีๆอยากมีลูกจนสุดท้ายก็ไปแย่งแฟนของพี่มาก็คือหมอตาถ้าให้ผมพูดถึงภาวะทางจิตวิทยาที่ใกล้เคียงที่สุดผมว่ามันน่าจะใกล้กับภาวะนี้ก็คือ maladaptive daydreaming หรือภาวะฝันกลางวันคือ condition นี้นะมันไม่ได้มี definition หรือว่าไกด์ไลน์ที่ชัดเจนทางด้านจิตวิทยาศาสตร์แต่มันจะเป็นในเชิงจิตวิทยาคลินิกซะมากกว่า
แล้วจิตเวชกับจิตวิทยาคลินิกเนี่ยมันต่างกันยังไงมันเหมือนกันตรงเป้าหมายคือการบำบัดรักษาสุขภาพจิตแก่คนไข้แต่ต่างกันที่วิธีการคนที่เรียนจิตเวชศาสตร์เนี่ยคือจิตแพทย์เขาก็จะเน้นไปในการรักษาที่ใช้ยาใช้เครื่องมือทางการแพทย์ต่างๆเช่นเครื่องช็อตไฟฟ้าส่วนจิตวิทยาคลินิกเนี่ยจบมาก็จะเป็นนักจิตวิทยาคลินิกจะรักษาคนไข้เหมือนกันแต่เน้นไปที่การบำบัดฟื้นฟูสภาพจิตด้วยการพูดคุยให้คำปรึกษาเทคนิคการบำบัดแบบต่างๆคือในไทยเนี่ยนักจิตจะจ่ายยาทางจิตเวชไม่ได้ทีนี้ผมขอย้อนไปนิดนึงตรงการช็อตไฟฟ้าคืออยากจะทำความเข้าใจกับทุกคนเพราะว่าตั้งแต่อดีตจนถึงตอนนี้ผมเชื่อว่ายังมีคนเข้าใจผิดอยู่คือไอ้การช็อตไฟฟ้าเพื่อการรักษาเนี่ยมันไม่ได้เหมือนในหนังนะครับคือมันไม่ได้นั่งเก้าอี้สวมหมวกแล้วก็ช็อตคนไข้สั่นงึกๆอะไรแบบนั้นไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นทางการแพทย์เขาจะเรียกว่า ECT หรือ Electroconvulsive Therapy มันคือการใช้กระแสไฟฟ้าไปกระตุ้นผ่านสมองทำให้เกิดอาการชักช่วงสั้นๆซึ่งตลอดเวลาที่ทำเนี่ยมีบุคลากรทางการแพทย์มอนิเตอร์อยู่ตลอดแล้วมันไม่ได้ชักแบบสั่นแรงเป็นเจ้าเข้าขนาดนั้นมันแค่กระตุกนิดๆหน่อยๆแล้วคนไข้ต้องดมยาสลบเพราะฉะนั้นไม่รู้สึกเจ็บแน่นอนที่พูดคืออยากให้ทุกคนทำความเข้าใจตรงนี้ว่าโรงพยาบาลจิตเวชไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นการรักษาสมัยนี้ไม่ได้น่ากลัวเหมือนสมัยก่อนขนาดนั้นโอเคยาวละถึงไหนแล้ววะกลับมาที่นุกคือนางเนี่ยเป็นภาพสะท้อนของภาวะที่เรียกว่า maladaptive daydreaming คือคนไข้จะอยู่ในโลกของจินตนาการมากกว่าโลกแห่งความเป็นจริงมันไม่ใช่แค่เรานั่งเพ้อๆนะครับว่าแบบ4 โมงเย็นนี้ฉันถูกหวยและฉันจะไปทำอะไรบ้างใช้หนี้ซื้อนู่นซื้อนี่มันไม่ใช่อะไรแค่นั้นคนไข้ที่อยู่ในภาวะนี้เนี่ยจะหลุดเข้าไปอยู่ในโลกนั้นเลยแล้วก็จะตัดขาดจากสิ่งรอบข้างตัดขาดจากความเป็นจริงไม่มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นซึ่งแน่นอนมันส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันการทำงานคนไข้เขาจะแยกไม่ออกว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริงซึ่งนุกเองเนี่ยก็มีซีนที่หลุดเข้าไปอยู่ในโลกของตัวเองเช่นกันตัวละครเนี่ยชอบความหรูหราชอบของแบรนด์เนมหลงไหลแล้วก็ลุ่มหลงมักจะจินตนาการถึงแต่ความลักชัวรี่ที่เธอใฝ่หาเป็นภาพสะท้อนอย่างหนึ่งในแนวคิดเรื่องวัตถุนิยมหรือ materialism ผมว่าทุกคนพอเห็นตัวละครน่าจะรู้สึกแบบเดียวกันคือแนวคิดในเรื่องนี้ materialism คืออะไรมันคือแนวคิดระบบที่ให้ความสำคัญกับวัตถุเงินทรัพย์สินหมกมุ่นอยู่กับการที่ต้องได้มาครอบครองจนไม่ได้คำนึงถึงด้านศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมนี่ก็เป็น definition หนึ่งที่เราเข้าใจกันซึ่งแน่นอนเนี่ยสะท้อนภาพของ definition นี้ได้อย่างดีแต่จริงๆแล้วแก่นของมันคืออะไรถ้าเราให้ความหมายในทาง philosophy หรือปรัชญาเนี่ยเขาจะเชื่อว่าทุกอย่างนั้นถูกสร้างขึ้นจากองค์ประกอบทางวัตถุที่จับต้องได้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตามง่ายๆคือเป็นการให้ความสำคัญกับสิ่งที่จับต้องได้มีอยู่จริงหรือโลกแห่งความเป็นจริงนั่นเองแก่นทางปรัชญาเนี่ยมีหลักๆเท่านี้เลยคือมันไม่ได้หมายความว่าเรายึดติดกับวัตถุแต่ให้มองถึงความเป็นจริงซึ่งถ้าเรายึดตาม definition นี้เนี่ยก็ต้องถือว่าเนี่ยไม่ได้มีความเชื่อในแนวคิดนี้เลยเห็นได้จากฉากตอนต้นเรื่องนะครับที่เธอเนี่ยนั่งตัดภาพจากแมกกาซีนพวกเครื่องประดับสร้อยคอต่างหูแล้วก็มาแปะที่ตัวเองราวกับว่ามันมีอยู่จริงเป็นการเติมเต็มส่วนที่ว้าแหว่งที่ขาดหายไปโจเนี่ยเป็นคนที่ชอบการกินเป็นชีวิตจิตใจถึงขนาดที่ห้ามตัวเองไม่ได้และทุกวันของเธอก็ต้องกระตุ้นให้ตัวเองอ้วกออกมาจริงๆอาการแบบนี้ถือว่าเข้าได้กับโรคหนึ่งนะครับที่เรียกว่า bulimia nervosa IBN หรือ bulimia nervosa เนี่ยเป็นหนึ่งในกลุ่มโรคที่มีความผิดปกติของการกินหรือ eating disorder คือคนไข้จะกินอาหารเยอะกว่าคนปกติไม่ใช่ว่าเขาหิวนะครับแต่เขาควบคุมตัวเองไม่ได้และหลังจากนั้นก็จะรู้สึกผิดกลัวจะอ้วนก็จะไปล้วงคอหรือว่าใช้วิธีการต่างๆกระตุ้นให้อาเจียนออกมาหรือบางคนอาจจะใช้ยาถ่ายใช้ยาขับปัสสาวะบ้างและไม่ใช่คนไข้กลุ่มนี้ทุกคนที่จะผอมแบบเป็นก้างอะไรแบบนั้นบางคนก็หุ่นดูปกติถ้ามองภายนอกก็แทบดูไม่ค่อยออกและหลายคนอาจจะคิดนะครับว่ามันก็ดูไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนี่แค่อ้วกเองแต่จริงๆแล้วนอกจากสุขภาพจิตมันส่งผลต่อสุขภาพกายด้วยเช่นกันคือเวลากระตุ้นให้มันอ้วกออกมาเนี่ยแน่นอนสิ่งที่ออกมาคือของเหลวจากกระเพาะอาหารและในนั้นมันมีกรดไฮโดรคลอริกอยู่ที่ปกติก็จะย่อยอาหารที่เรากินเข้าไปใช่ไหมแต่พอมันออกมาแบบนี้ปุ๊บมันก็จะไปกร่อนเอาเนื้อเยื่อส่วนที่มันไหลย้อนผ่านออกมานั่นแหละหลอดอาหารบ้างช่องปากบ้างฟันบ้างและอย่างบางคนที่ใช้ยาขับปัสสาวะก็อาจจะทำให้เกิด dehydration ขาดน้ำหรือว่า electrolyte imbalance ได้ยิ้มเนี่ยเป็นหัวหน้าพยาบาลที่แบบเพอร์เฟกต์ตึงเครียดทุกอย่างและถึงแม้ว่าคนอื่นจะมองว่าเธอหุ่นดีแค่ไหนแต่นั่นไม่เคยพอสำหรับยิ้มเลยโรคที่เข้าได้กับยิ้มนะครับก็คือสิ่งที่เราเรียกว่า anorexia nervosa
AN เนี่ยเป็นโรคกลุ่มเดียวกับ BN อาการจะคล้ายกันเลยมีทั้งการที่ล้วงคอกระตุ้นให้อ้วกเหมือนกันแล้วก็แบบที่ไม่กระตุ้นให้อ้วกแต่2อันนี้ต่างกันตรงที่คนไข้กลุ่ม AN เนี่ยคือจะ intake ได้รับพลังงานที่ต่ำมากๆทำให้คนไข้ผอมมากกว่าคนปกติและ body image ของเขาก็จะผิดเพี้ยนไปคือรับรู้ว่าตัวเองอ้วนอยู่ตลอดเวลาแม้ว่าจริงๆแล้วจะผอมมากแค่ไหนก็ตามอันนี้ตรงกับยิ้มในเรื่องเลยก็คือเห็นได้จากตอนที่ไม่ว่าโผล่มาซีนไหนออกกำลังกายฮึบๆอยู่ตลอดแล้วมันมีฉากหนึ่งที่เธอฉายภาพสัดส่วนมนุษย์บนผนังแล้วก็เอาตัวเองไปยืนเทียบมันจะเห็นได้ถึง body image disturbance อย่างชัดเจนออนกับเอมเนี่ยลงไหลในความงามของกันและกันและตอนต้นเรื่องเนี่ยมันมีฉากหนึ่งที่ทั้งคู่นอนอยู่ด้วยกันและมันเหมือนกับจะเกินเลยไปในเชิงชู้สาวยังไงชอบกลคือถ้ามันไปในเวนั้นเนี่ยตามหลักมนุษยวิทยาแล้วเขาเรียกว่า incest ก็คือรักร่วมสายเลือดหรือการมี sexual intercourse กับบุคคลร่วมสายเลือดนั่นเองและผมต้องขอบอกไว้ตรงนี้ว่าผมคิดว่าน่าจะเข้าไปแตะประเด็นนี้ได้ไม่มากเท่าไหร่เพราะว่าหนึ่งเลยคือผมไม่ได้ expert หรือเชี่ยวชาญด้านนี้และมันเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนมากๆแต่ผมจะขออนุญาตแชร์ให้ทุกคนได้ฟังถึงหลายๆแง่มุมคือสังคมสมัยโบราณเนี่ยทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่า incest แทบจะเป็นเรื่องปกติเลยไม่ว่าจะชนชั้นไหนชั้นต่ำชั้นกลางชั้นสูงอย่างในไบเบิลก็จะมีเขียนเรื่องนี้เช่นกันหรือตามความเชื่อของโซโลแอสเตรียนเองก็เชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีงามแม้แต่ชาวโดนและบริตานีก็เชื่อว่าการแต่งงานในเครือญาติเนี่ยจะทำให้สายตระกูลมีความบริสุทธิ์หรือในไทยญี่ปุ่นจีนเกาหลีและอื่นๆอีกมากมายก็มีธรรมเนียมแบบนี้เช่นกันแต่อีกแนวคิดหนึ่งเขาก็จะบอกว่า incest เนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดเป็นสิ่งต้องห้ามและถือเป็นการข่มขืนเพราะผู้หญิงมักจะตกเป็นเหยื่อและเป็นผู้เสียเปรียบคือในหลายๆเคสเนี่ยมันมักเกิดกับเด็กและเป็นการไม่ยินยอมก็คือการข่มขืนนั่นแหละแต่ปัจจุบันก็มีนักวิชาการนะครับบางส่วนบอกว่ามันเป็นการตีตา incest หรือเปล่าคือเขามองว่ามันเหมือนตอนที่เราไปตีตาคนที่เป็นโฮโมเซ็กชวลในสมัยก่อนว่าป่วยทางจิตก็จะมีบางส่วนนะครับที่ออกมาเรียกร้องให้ยกเลิกกฎหมายที่เอาผิดการมี SI กับคนร่วมสายเลือดแล้วก็เสนอให้มีกฎหมายรับรองการแต่งงานระหว่างคนร่วมสายเลือดด้วยคือแน่นอนว่าในแง่กฎหมายเนี่ยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา285แต่ในนั้นเนี่ยเขาระบุไว้ว่าเป็นการกระทำทางเพศต่อเด็กที่มีอายุต่ำกว่า15ปีคือมันจะไม่ได้ครอบคลุมหลายกรณีเช่นถ้าสมัครใจยินยอมหรือว่าถ้ามีอายุเกิน15เนี่ยอันนี้ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่ผมเอามาแชร์คือผมมีโอกาสได้อ่านจากมุมมองในแง่ของกฎหมายนะละเอียดยิบย่อยสุดๆคือมันต้องตีความวิเคราะห์แปลไทยเป็นไทยอีกและแน่นอนในแง่การแพทย์มันมีผลกระทบเช่นกันมันจะมี theory หนึ่งที่เรียกว่า theory of inbreeding หรือทฤษฎีเลือดชิดคือเขาจะบอกว่ามันมีเอฟเฟกต์กับเด็กที่เกิดมาจะทำให้โรคทางพันธุกรรมที่ถ่ายทอดแบบยีนด้อยเนี่ยมีโอกาสเป็นได้มากขึ้นเช่น albinism หรือโรคผิวเผือก SCD เนี่ยเป็นโรคที่ red blood cell เราจะเป็นรูปเขียวคือมันจะไม่สมบูรณ์และมันจะอายุสั้นมากแล้วก็แตกง่ายด้วยเอาง่ายๆคือโรคพวกนี้เนี่ยคือลักษณะเป็นยีนด้อยถ้ายีนด้อยของมันจับคู่กับยีนเด่นคนนั้นจะไม่เป็นอะไรเราจะเรียกว่า carrier หรือพาหะแทนแต่ถ้าด้อยกับด้อยมันชนกันปุ๊บมันก็จะเกิดอาการทันทีส่วนในแง่จิตวิทยาเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ามันไปคาบเกี่ยวกับเคสที่เป็นเปโดฟิเลียหรือคนที่มีความต้องการกับเด็กซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเลยมีกฎหมายอาญามาตรา285ขึ้นมาและมันมีเอฟเฟกต์ต่อสุขภาพจิตเยอะมากเช่น depression PTSD ทีนี้กลับมาที่ออนกับเอมในหนังเขาไม่ได้บอกชัดเจนนะครับว่าทั้งสองในถึงขั้นนั้นไหมแต่เนื่องจากเขาเป็นแฝดกันมันอาจจะมองได้อีกมุมนึงว่าเป็นการสะท้อนถึงการหลงใหลในตัวเองที่บิดเบี้ยวมากๆซึ่งส่วนตัวผมคิดว่ามันน่าจะเป็นในประเด็นหลังมากกว่าเพราะว่าเราจะเห็นได้จากฉากนี้นะครับคือซีนที่กล้องแพนไปที่โคมไฟแล้วก็จะมีรูปผู้ชายที่ออกเป็นแนวแบบกรีกๆแล้วก็มีคำว่านาร์ซิสซัสแปะอยู่ซึ่งนาร์ซิสซัสเนี่ยเป็นตำนานของเทพปกรณำกรีกคือเขาจะมีเรื่องเล่าว่านาร์ซิสซัสเป็นบุตรของเทพแห่งแม่น้ำแล้วก็นางไม้ตนหนึ่งซึ่งนาร์ซิสซัสเป็นชายหนุ่มที่มีรูปร่างหน้าตาที่งดงามมากๆก็คือมีนางไม้มีมนุษย์อะไรมาชอบเต็มไปหมดแต่เขาไม่เคยสนใจเลยจนกระทั่งเรื่องนี้ไปถึงหูเทวีเนเมซิสนางก็ไม่พอใจต้องการที่จะแก้แค้นให้กับเหล่าผู้คนที่ผิดหวังในความรักที่มีต่อนาร์ซิสซัสก็เลยจัดการสาปนาร์ซิสซัสเนี่ยให้หลงรักเงาของตัวเองอยู่ๆไปไอ้นาร์ซิสซัสก็ก้มลงไปจะกินน้ำในแม่น้ำปรากฏว่าเห็นเงาตัวเองสะท้อนกลับมาแล้วก็หลงรักแต่เนื่องจากคำสาปทำให้เขาทำอะไรไม่ได้นาร์ซิสซัสก็ไม่เป็นอันกินอันนอนเศร้าโศกทุกข์ระทมจนกระทั่งล้มป่วยแล้วก็ตายไปท่ามกลางความรักที่ไม่มีวันสมหวังตาหวานเนี่ยเป็นคาแรคเตอร์ที่สะท้อนการบูชาเทิดทูนความรักมากซะจนหลงลืมที่จะรักตัวเองเห็นได้ตั้งแต่สมัยที่ตาหวานเป็นผู้ชายคือตอนนั้นเขาใช้ชื่อว่าดวงวิทย์
ชัดเจนว่าเขาเนี่ยชอบหมอต้ามาตั้งนานแล้วแต่พอดวงวิทย์เอ่ยปากเรื่องแต่งงานออกไปคือมันก็เหมือนเป็นการทีเล่นทีจริงว่าแบบสารภาพรักอะไรเงี้ยก็โดนปฏิเสธกลับมาว่าแต่งงานก็ต้องแต่งกับผู้หญิงดิก็เป็นจุดเริ่มต้นของความบิดเบี้ยวในจิตใจของเขายอมเปลี่ยนตัวเองทุกอย่างยอมลบตัวตนของตัวเองกลายเป็นตาหวานหรือแม้กระทั่งตอนที่กำลังจะโดนฆาตกรรมก็ยังลองเรียกหมอต้าไม่หยุดถึงจะรู้อยู่แก่ใจว่าเรียกไปก็เท่านั้นกระทั่งการแก้แค้นเริ่มต้นขึ้นนำพาไปสู่บทสรุปที่นุกนั้นเผากายหยาบของเธอและวิญญาณของตาหวานก็จมดิ่งสู่กองเลือดคือซีนนี้เนี่ยถ้ามองในแง่เนื้อเรื่องเนี่ยตาหวานมันก็หลอกนุกกับหมอต้านั่นแหละว่านางแพ้แต่ถ้ามองในแง่ของการตีความผมว่ามันอาจจะสื่อถึงการโอบกอดความเจ็บปวดทั้งหมดทั้งมวลการยอมรับตัวตนของตัวเองของดวงวิทย์เสมือนกองเลือดที่นองอยู่ตรงนั้นคือความบอบช้ำทั้งหลายที่เกิดขึ้นและไอ้ความบอบช้ำพวกนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของตัวตนของดวงวิทย์ด้วยเช่นกันพอยอมรับตัวเองเสร็จตาหวานก็หวนกลับมาในร่างเดิมคือร่างดวงวิทย์ตอนที่เป็นผู้ชายเหมือนสื่อเป็นในว่านี่แหละฉันกลับมาเป็นตัวเองแล้วแต่นั่นก็ยังไม่ทิ้งคราบของความบิดเบี้ยวในจิตใจคือความรักที่มีต่อหมอต้านั่นเองรู้ไหมคนตายจะกลับมาหาคนรักภายใน7 วันวิญญาณจะกลับมาหาคนที่รักภายใน7 วันประโยคนี้เรียกได้ว่าโปรยมาตั้งแต่โปรโมทหนังแรกๆหรือแม้กระทั่งดูหนังเต็มประโยคนี้ก็ขึ้นมาเป็นสิ่งแรกๆเช่นกันแล้วความเชื่อเกี่ยวกับวิญญาณของคนตายที่กลับมาหาคนเป็นนั้นมีอะไรบ้างไอ้เรื่อง7 วันหลังเสียชีวิตเนี่ยตามความเชื่อไทยเราก็มีหลายแนวคิดเหมือนกันนะครับบางความเชื่อเขาจะบอกว่าพิธีทำบุญครบรอบวันตายเนี่ยจะทำ3 ระยะช่วงแรกคือ7 วันหลังเสีย50 วันแล้วก็100 วันหลังเสียชีวิตซึ่งเขาจะบอกนะครับว่าช่วง7 วันแรกเนี่ยวิญญาณคนตายจะยังวนเวียนอยู่บนโลกมนุษย์มันก็เลยมีความเชื่อที่ว่าให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เยอะๆช่วงนี้จะได้ช่วยส่งให้วิญญาณเนี่ยข้ามไปอีกภพหนึ่งอีกความเชื่อหนึ่งเขาก็จะบอกว่าพอครบ7 วันปุ๊บคนตายจะกลับมาตามรอยเท้าคือมาปรากฏตัวในที่ที่คุ้นเคยหรือที่ที่ตัวเองตายนั่นเองอีกอันนึงก็บอกว่า7 วันหลังเสียเนี่ยวิญญาณถึงจะรู้ว่าตัวเองนั้นตายแล้วซึ่งไอ้ความเชื่อเหล่านี้มันก็แตกต่างกันไปตามแต่ละภูมิภาคนะครับไหนจะเรื่องศาสนาอีกที่เข้ามาตีกรอบแต่ส่วนใหญ่จะบอกแนวเดียวกันคือ7 วันผมเคยอ่านเจออันนึงคือมันคล้ายกับนิทานความเชื่อปรัมปราเขาบอกว่า7 วันหลังเสียชีวิตเนี่ยจะถูกกักวิญญาณไว้เพื่อพิจารณาคดีหรือกรรมที่ก่ออยู่ประมาณ49 วันถึงจะไปอีกภพหนึ่งได้คือเขาจะแบ่งเป็นรอบทั้งหมด7 รอบละ7 วันซึ่งมันก็คือ7หมดเลยอันนี้ก็แล้วแต่ belief ของแต่ละคนนะครับอย่างในหนังเนี่ยเขากำหนดเงื่อนไขไว้ชัดเจนว่า7 วันผีตาหวานจะกลับมาแต่ถ้าเลย7 วันปุ๊บจะทำอะไรไม่ได้แล้วซึ่งไม่มีใครเชื่อคิดว่าเป็นเรื่องตลกแต่ตาหวานก็กลับมาจริงๆใน15 นาทีสุดท้ายพร้อมซีนสุดไอคอนิกอย่างซีนนี้คือแม่งครบเที่ยงคืนพอดีและเหลือยายนุกคนเดียวยังไม่ตายปรากฏว่านาฬิกามันงอกเลข13ออกมาอีก1 ชั่วโมงแม่งเป็นซีนที่น่าจดจำมากเลยตอนดูคือแบบเหี้ยอีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องสภาพร่างกายหลังเสียชีวิตคือมันไม่ใช่เฉพาะหนังเรื่องนี้หรอกหนังสยองขวัญเกินครึ่งสภาพศพมันไม่ค่อยจะสมจริงสักเท่าไหร่อันนี้พอเข้าใจได้ในมุมมองของความน่ากลัวความอะไรพวกนี้ถ้ามันสมจริงเกินไปก็คนก็จะยังไงอยู่ทีนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าหลังเสียชีวิตเนี่ยร่างกายคนเรามันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างอันแรกคือ rigor mortisมันคือการหดตัวของกล้ามเนื้อหลังเสียชีวิตเกิดเร็วสุดคือประมาณ30 นาทีหลังตายคือมันจะเริ่มจากกล้ามเนื้อมัดเล็กก่อนแล้วก็จะแข็งไปทั้งตัวประมาณ 6-12 ชั่วโมงหลังเสียพอเลยสัก16 ชั่วโมงไปก็จะหายไปอันต่อมาคือ liver mortis คือเรดบลัดเซลล์เนี่ยมันจะตกไปตามแรงโน้มถ่วงร่างกายมันไม่มีบัตรเซอร์คูลเลชันแล้วนั่นเองก็จะเห็นเป็นสีม่วงแดงตรงที่มันไปกองกันอยู่ส่วนใหญ่จะเริ่มเกิดหลังเสียชีวิตประมาณ30 นาทีอันต่อมาคือการเน่า decomposition คือเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายจะเริ่มสลายและอันแรกคือสกินหลังจากตายไป 18-24 ชั่วโมงมันจะเริ่มเห็นผนังหน้าท้องออกเขียวๆคล้ำๆเส้นเลือดก็จะเริ่มเน่าแล้วก็จะเห็นตามผิวหนังเป็นสีม่วงบ้างเขียวบ้างต่อมาคือ bloating คือการบวมของศพพอผ่านไปสัก24 ชั่วโมงมันก็จะเริ่มบวมจากก๊าซที่โปรดิวจากแบคทีเรียในร่างกายที่เริ่มเติบโตเต็มที่จริงๆเนี่ยคือประมาณ 48-72 ชั่วโมงหลังตายและไอ้ก๊าซนี้ก็จะไปดันให้ดวงตาเรามันบลุบออกมาผมขอไม่อธิบายชัดเจนละกันแล้วก็ลิ้นก็โผล่ออกมาเหมือนที่ทุกคนน่าจะรู้กันแล้วพวก secretion ของเหลวต่างๆก็จะไหลออกมาตามทวารทั้งหมด
และหลัง72ชั่วโมงไปก็จะเริ่มแฟบลงเริ่มแห้งขึ้นอันต่อมาก็คือสกินเบฟคือมันจะเป็นตุ่มน้ำแล้วก็มีผิวหนังหลุดลอกออกมาเริ่มเกิดได้หลัง24ชั่วโมงคร่าวๆประมาณนี้ก็ไม่อยากลงรายละเอียดลึกจากที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าสภาพนั้นดูไม่ได้เลยแต่ในสวยลากไส้เนี่ยศพผ่านไปแล้ว7วันแต่ยังดูเหมือนแค่คนห่อถุงกระดาษอยู่เลยอะซึ่งหนังหลายๆเรื่องก็เป็นเหมือนกันก็อย่างที่บอกนะครับถ้ามองอีกมุมหนึ่งผมก็พอเข้าใจได้เพราะว่าสภาพมันน่ากลัวจริงๆยิ่งกว่าผีซะอีกคือมันมีตอนท้ายเรื่องเนี่ยหมอต้ามันแบกศพของตาหวานขึ้นมาชั้นบนและนุกก็จัดการเผาร่างของตาหวานทิ้งทำให้ผีตาหวานจมหายไปในกองเลือดแล้วทีนี้นุกรู้ได้ยังไงว่าถ้าเผาร่างของตาหวานแล้วทุกอย่างจะจบตรงนี้มันก็สะท้อนความเชื่อหนึ่งที่ว่าการเผาร่างคนตายนั้นเสมือนการชำระล้างวิญญาณให้บริสุทธิ์แล้วก็เป็นการส่งให้ขึ้นสวงสวรรค์อย่างไทยเราก็จะมีพิธีที่ต่างกันออกไปตามแต่ละภูมิภาคแต่ละความเชื่อนะครับเช่นทางล้านนาเนี่ยถ้าเดิมๆเลยเขาจะเรียกว่าพิธีส่งสการซึ่งในบางศาสนาเขาก็จะห้ามไม่ให้เผาศพเช่นศาสนาคริสต์ที่ห้ามเผาเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขามีความเชื่อว่าศพของบรรดาคริสตชนทั้งหลายเนี่ยถือเป็นผู้ที่ศักดิ์สิทธิ์และร่างกายเหล่านั้นคือพระวิหารของพระจิตที่ได้รับมาจากพระเจ้าเขามีความเชื่อแบบนั้นแต่ปัจจุบันศาสนาจักรอนุญาตให้เผาได้ซึ่งยังคงแสดงจุดยืนว่าควรฟังมากกว่าพวกแกหากินกับศพพวกแกมันหากินกับศพมันตายไปกี่วันแล้ว มันจะทำอะไรได้ อีกสิ่งหนึ่งที่สะท้อนได้ชัดเจนนะครับก็คือความดำมืดที่มันซุกซ่อนอยู่ในสังคมของมนุษย์อย่างที่เราเห็นกันนะครับว่าตัวละครหลักนั้นถือเป็นวิชาชีพที่ควรมีเมตตามีคุณธรรมมีศีลธรรมมากที่สุดวิชาชีพหนึ่งของสังคมการที่เขาเลือกเมนคาแรคเตอร์เป็นหมอหรือพยาบาลเนี่ยผมว่านอกเหนือจากจุดเริ่มต้นที่เขาเล่าว่ามันต่อยอดมาจากซีนในโรงพยาบาลของหนังอีกเรื่องแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือมันสะท้อนภาพของมนุษย์ได้ชัดเจนมากๆคือไม่ว่าฉากหน้ากากหัวโขนของเรานั้นจะเป็นอะไรสุดท้ายแล้วเราก็เหมือนกันหมดทั้งสังขารทั้งกิเลสตัณหาความอยากได้อยากมีความเห็นแก่ตัวถ้าเราไม่ได้ขัดเกลาจิตใจให้รู้ผิดชอบชั่วดีมากพอผมว่ามันก็เป็นแบบในหนังนี่แหละภาพสะท้อนของผลกรรมแห่งการกระทำเบื้องหน้าคือพยาบาลที่ดูแลคนไข้เบื้องหน้าคือคุณหมอคนเก่งจะเห็นได้ว่าตอนต้นเรื่องเนี่ยหมอต้าได้รางวัลบุคคลดีเด่นของโรงพยาบาลด้วยแต่การกระทำเบื้องหลังนั้นเน่าเฟะการหากินกับอวัยวะและร่างกายของมนุษย์การฆาตกรรมการผิดศีลธรรมต่างๆทุกอย่างเป็นความขัดแย้งที่สะท้อนภาพออกมาได้ชัดเจนมากๆไม่ต้องไปมองถึงในหนังเลยณปัจจุบันข่าวเกี่ยวกับบุคลากรในวิชาชีพเหล่านี้ที่ทำผิดกฎหมายนั้นก็ยังมีให้เห็นกันเรื่อยๆเอาเป็นว่ามันมีทุกอาชีพแล้วกันผมไม่อยากจะเจาะจงเฉพาะขนาดนั้นก็อย่างที่บอกเลยครับเรานั้นเป็นมนุษย์เหมือนกันแต่จิตใจกลับถูกขัดเกลาให้ผ่องใสได้ไม่เท่ากันเชิงธรรมะซะอีกแล้วกู ก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผู้กำกับบอกก็คือเขาอยากสะท้อนว่าไอ้ความเกินพอดีเนี่ยไม่ว่าอะไรก็ตามท้ายที่สุดแล้วมันก็จะส่งผลกระทบกับเราไม่ทางใดก็ทางหนึ่งตรงนี้เขาเล่าผ่านเดซซีนของแต่ละนางเลยพอทุกคาแรคเตอร์นั้นตายด้วยความหลงไหลของตัวเองทั้งสิ้นเริ่มจากตาหวานหลงไหลในความรักหลงมอต้าบูชาความรักกระทั่งลืมตัวตนของตัวเองสุดท้ายก็ตายเพราะมันและที่เจ็บปวดมากที่สุดคนที่เธอรักมากกลับไม่แยแสเธอเลยแม้แต่นิดเดียวอีกทั้งคนที่ลงมือฆ่าเธอนั้นก็เป็นน้องสาวแท้ๆของเธอหลงไหลในความหรูหราแบรนด์เนมสุดท้ายก็ตายเพราะกระเป๋าแบรนด์เนมคือไอ้กระเป๋าใบเนี้ยก็เป็นใบเดียวกับที่หมอต้าให้ต่อมาคือโจหยุดกินไม่ได้สุดท้ายก็ตายเพราะโดนบังคับให้กินมีดโกนจนกรามหลุดออกมาและศพเด็กดองก็ลอยเข้าไปอุดปากอุดทางเดินหายใจยิ้มบ้าออกกำลังกายไม่เคยพอกับเรือนร่างของตัวเองแล้วก็โดนผีตาหวานเอาผมมัดแล้วก็จับจุ่มน้ำออนกับเอมลงไหลในกันและกันสุดท้ายก็ตายเพราะกันและกันคือเอมเนี่ยถูกบังคับให้หัดร่างพี่ตัวเองแต่ท้ายที่สุดแล้วตาหวานก็ปล่อยเธอไปนะครับเพราะเอมดูเหมือนจะเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ร่วมทำร้ายเธอในตอนนั้นแต่เอมก็เลือกที่จะจบชีวิตตัวเองตามพี่ไปตัวนุกเองที่เพ้อฝันอยากมีครอบครัวดีๆมีความรักดีๆมีลูกกับหมอต้ามีชีวิตที่สุขสันต์แล้วก็ตายเพราะมีลูกเพราะสิ่งที่ออกมานั้นก็คือตาหวานที่กลับคืนสู่รากเหง้าแห่งตัวตนอีกสิ่งหนึ่งที่สะท้อนผ่านเรื่องราวน่าสยดสยองเหล่านี้นะครับก็คือความหลากหลายของเฉดสีมนุษย์พอในเรื่องไม่มีใครเลยที่ไม่ผิดไม่มีใครเลยที่ดี 100% แม้แต่ตัวตาหวานเองเพราะก่อนตายเธอก็ร่วมอยู่ในกระบวนการค้ามนุษย์ด้วยเช่นกันทั้งหมดทั้งมวลของสวยลากไส้นั้นเกี่ยวข้องกับการสะท้อนปัญหาที่เกินพอดีของผู้หญิง
แต่ถ้ามองตามยุคสมัยแล้วณปัจจุบันปัญหาเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนไม่ใช่เฉพาะเพศหญิงและมันก็ยังสะท้อนภาพความเน่าเฟะที่ซ่อนอยู่ในสังคมไม่ว่าจะระดับต่ำกลางหรือระดับสูงก็ตามเอาตรงๆคือผมชอบหนังเรื่องนี้มากก่อนที่จะทำคอนเทนต์เนี่ยผมคิดตลอดว่าแม่งจะมีอะไรพูดถึงวะคือตอนนั้นมองว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยมีอะไรซ่อนอยู่สักเท่าไหร่แต่พอเรามานั่งดูดีๆแล้วก็นี่แหละครับที่ผมพูดมาทั้งหมดมันมีอะไรมากกว่าที่คิดไว้คือมันก็สอนเหมือนกันนะว่าทุกอย่างมีคุณค่าได้ในแบบของมันและก่อนจากกันในคลิปนี้ผมอยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆที่เข้ามาดูคลิปของผมคือผมดีใจมากๆที่มีคนเห็นถึงความตั้งใจนี้คืออันนี้ก็เป็นคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วที่วิเคราะห์ดร.สลีปเอาตรงๆนะครับช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีอยู่แวบหนึ่งที่รู้สึกแบบว่าหรือคลิปเรามันไม่ดีวะคือเกือบจะเลิกแต่ก็มีคอมเมนต์เหล่านี้ขึ้นมาทำให้ผมกลับมาอีกครั้งคือต้องขอบคุณจริงๆคือตอนนี้ไม่ท้อละมันหวนกลับไปนึกถึงเป้าหมายแรกๆที่ทำช่องคือผมอยากจะทิ้งตัวตนบางอย่างเอาไว้บนโลกนี้บ้างอยากจะแชร์อะไรที่มันเป็นแง่คิดแง่มุมให้ผู้คนได้รู้แม้แต่นิดเดียวก็ยังดีโอเคเริ่มซึ้งละ เอาเป็นว่าใครมีอะไรอยากติชมอยากแนะนำเฮ้ยพี่พูดเฉื่อยมากจะหลับอะไรเงี้ยก็เม้นบอกได้นะครับผมรับฟังหมดทุกอย่างเพื่อที่จะเอาไปพัฒนาต่อในคลิปต่อไปก็สำหรับ Movie in Detail ครั้งต่อไปอยากให้ผมมาเจาะลึกภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องไหนคอมเมนต์บอกกันได้นะขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบคลิปสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย